สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของ Illustrator กันนะครับเป็นเทคนิคการใช้ Keeping Mark นะครับผมสังเกตรูปนี้ใช่ไหมครับรูปเนี้ยความจริงแล้วเป็นรูปเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผมเพียงแต่เราใช้การ Keeping Mark เนี่ยมาช่วยเพื่อเน้นในการออกแบบนะครับจริงๆแล้วรูปเนี้ยเป็นอย่างนี้ครับนี่คือรูปเต็มๆของรูปนี้ เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเรียนมารู้พื้นฐานเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการใช้ Keeping Mark ก่อนนะครับ วิธีการใช้ Keeping Mark เนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราก็สร้างเชฟขึ้นมาก่อนนะครับอาจจะเป็นรูปวงกลมหรือว่ารูปสี่เหลี่ยมหรือรูปดาวแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับจากนั้นก็ให้วาดวงกลมวาดรูปที่เราจะส่วนไหนที่เราจะใช้ Keeping Mark ลงไปนะครับอ่ะนี่ผมทำให้ดูเห็นง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับอย่างถ้าเกิดเราอยากจะให้มีแค่เฉพาะส่วนนี้นะครับตอนนี้น่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมดีกว่าเดี๋ยวเป็นสี่เหลี่ยมนี้นะครับให้เหลือเฉพาะแค่ส่วนนี้นะครับเราก็จะลากพื้นที่ขึ้นมานะครับจากนั้นก็ให้เลือกทั้งรูปแล้วก็เลือกอ็อบเจกต์ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็คลิกขวาจะมี Make Keeping Mark หรือจะไปที่เมนูตรงนี้นะครับที่ Object แล้วก็ Keeping Mark Make นี่นะครับหรือกดช็อตคัทเป็น Ctrl 7นะครับแล้วก็คลิกได้เลยคราวนี้รูปรอบๆของ Object เนี่ยมันก็จะหายไปเหลือแต่เฉพาะพื้นที่ของ Object ที่เราได้ทำการเลือกเอาไว้นะครับแล้วก็สมมติว่าถ้าเกิดตรงนี้เราไม่ชอบพื้นที่เอามาตรงนี้นะครับคลิกเป๊กตอนเนี้ยเราก็สามารถเลื่อนรูปของเรามาได้นะครับเสร็จแล้วก็คลิกกลับไปนะครับแล้วถ้าเกิดรูปสี่เหลี่ยมนี้เราต้องการขยายนะครับวิธีง่ายๆเลยนะครับเราไปที่เลเยอร์นะครับเลือกที่ Keeping Group นี้นะครับแล้วก็เลือกรูป Object นี้นะครับให้เขาทำงานอย่างรูปเดียวแล้วก็สามารถดัดแปลงรูปร่างได้เลยครับเนี่ยครับแล้วเสร็จแล้วก็ปิดแล้วถ้าเกิดเราไม่อยากได้แล้วนะครับต้องการยกเลิกเพื่อจะวาดรูปใหม่แทนก็ให้คลิกขวานะครับ Delete Keeping Mark เนี่ยนะครับก็จะทำเป็นการทำการยกเลิก Keeping Mark ที่เราได้ทำไว้เมื่อกี้นะครับคราวนี้เราก็เอารูปวงกลมมาใส่แทนก็ได้ครับต้องให้ Object นั้นอยู่เหนือภาพนะครับเพราะถ้าเกิดอยู่หลังภาพเนี่ยก็จะเป็นการให้ภาพนั้น Keeping Mark Object แล้วก็เลือกทั้ง Object แล้วก็ภาพคลิกขวา Make Keeping Mark นี่ก็คือส่วนที่เราต้องการมาร์กเอาไว้นะครับคราวนี้ก็จะมีลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งที่ผมใช้ทำบ่อยๆนะครับนั่นก็คือการใช้ Object หลายๆ Object ทำ Keeping Mark ในรูปเดียวนะครับเหมือนในตอนต้นที่เราเห็นครั้งแรกนะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับผมเรามาดูกันสมมติว่าเราจะให้ Object เนี่ยวงกลมวงหนึ่งก็สร้างวงกลมขึ้นมาก่อนแล้วอีกรูปก็จะเป็นวงกลมอีกวงหนึ่งที่ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นวงกลมที่ตรงนี้นะครับย่อขนาดลงมาหน่อยส่วนนี้ก็ขยายขึ้นรูปนี้ดีกว่าขยายขึ้นนะครับให้เราจะใช้ทำการ3วงกลมเนี่ยจัดการ Keeping Mark รูปนี้รูปเดียวนะครับผมก่อนอื่นเราก็เลือก Object ทั้ง3 Object นี้ก่อนนะครับจากนั้นไปที่ Panel Pathfinder นะครับ
เลือกเป็น make compound shape นะครับตอนนี้ทั้ง3เนี่ยเขาจะประสานกันแล้วนะครับจากนั้นก็เลือกทั้งหมดคลิกขวาแล้วก็ make clipping mark คราวนี้เราก็จะทำให้รูปเดียวเมื่อกี้เนี่ยกลายเป็น3รูปได้เลยครับสะดวกเพิ่มเติมในการสร้างลูกเล่นหลายๆอย่างเดี๋ยววันหน้าผมจะทำเป็นเวิร์กช็อปให้ดูนะครับผมว่าถ้าเกิดเราใช้เทคนิคเนี่ยสามารถเอาไปสร้างลูกเล่นให้กับอะไรได้บ้างนะครับไม่ยากกันเลยใช่ไหมครับผมสำหรับเทคนิคการใช้ Clipping Mark นี้หากชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวสำหรับทิปแอนทิกหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับสวัสดีครับ